กำลังใจเป็นกำลังให้กับ
ปรบมือและการกำลังใจแก่นะครับรำซึ่งก็เป็นรำนะครับที่เรียกว่านะครับเป็นเครือข่าย